ลมเลยนะเดี๋ยวหนูไม่มีที่นอนบ้านก็รั่วพื้นก็หักอยู่นะคะพื้นกระดานหักนะคะตรงที่นอนนะคะตรงที่เรานอนอุ้ยดูสิตกทั้งวันแต่รอบนี้แรงนะคะรอบนี้แรง